สถานที่บางแห่งบนโลกไม่ได้มีแค่จุดหมายปลายทางแต่เป็นเหมือนประตูแห่งการเวลาทริปนี้เราจะไปตะลุยวังต้องห้ามที่ปักกิ่งกันค่ะพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเรื่องราวของจักรพรรดิและอำนาจที่เคยสูงเทียมฟ้าของโอรสสวรรค์ค่ะเราไปสักการะฟ้าดินที่หอเทียนฐานที่เขาว่าเป็นสถานที่ที่จักรพรรดิใช้สื่อสารกับสวรรค์ได้ค่ะจากนั้นไปปีนกำแพงเมืองจีนเบาๆกันสัก9ทาวเวอร์ค่ะนู่นค่ะทาวเวอร์5 6 7 8 9ด้านหลังเราจะเป็นวิวป้อม6นะคะทำไมไม่มีคนวะที่เราไปไม่เคยจะมีคนเลยสัมผัสชีวิต Slow Life ในหมู่บ้านกูเปยหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขาและสีสันของฤดูใบไม้ร่วงค่ะก่อนจะนั่งรถไฟความเร็วสูงมุ่งสู่เมืองต้าถงบนซานซีเพื่อไปวัดที่แขวนอยู่บนหน้าผาวัดนี้แขวนอยู่อย่างนี้มา 1,500 ปีแล้วนะคะเราไปเยือนเมืองโบราณผิงเหยาที่อายุกว่า 2,800 ปีที่นี่เป็นเมืองที่ยังมีชีวิตอยู่ในอดีตทุกอย่างได้รับการอนุรักษ์ไว้แบบที่เคยเป็นมาเหมือนเมื่อหลายร้อยปีก่อนค่ะและย้อนเวลาสู่หัวใจอารยธรรมจีนโบราณซีอานหรือฉางอันเมืองหลวงที่เคยรุ่งเรืองขีดสุดตามรอยอาณาจักรลั่วหยางดินแดนแห่งบูเชตเทียนจักรพรรดินีหนึ่งเดียวในหน้าประวัติศาสตร์จีนที่ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์มังกรเจาะเวลาหาจินซีฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่ที่รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งและสร้างกองทัพทหารดินเผาที่ยังคงเฝ้าอยู่ที่นี่แม้เวลาจะผ่านไป 2,000 ปีแล้วค่ะแวะฝึกวิทยายุทธที่วัดเซ้าหลินต้นกำเนิดแห่งกังฟูศิลปะการต่อสู้ที่กลายมาเป็นตำนานและไปพิชิต3ใน5ภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพิงซานซงซานและหัวซานการเดินทางครั้งนี้จะเป็นยังไงเดินทางแบบไหนลำบากแค่ไหนใช้งบเท่าไหร่มาหาคำตอบและร่วมเดินทางไปด้วยกันกับเรานะคะ go โอเค go เราไปไวมาไวนะคะมากินจิ้นจุ่มที่ลั่วหยางกันดีกว่าเฮ้ยมันตื่นตาตื่นใจนะเว้ยหลบก่อนดีกว่าในที่สุดเราก็มาถึงปักกิ่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแรมเนาะเราลงที่สถานีเจียวเหมินตงนะคะแล้วเราก็ออก exit A เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปที่พักเราเมื่อกี้เราลงรถไม่ใช่ดิเราลงเครื่องตั้งแต่มาถึงนะบ่าย 3:30ผ่านตม.ใช้เวลา2ชั่วโมงมาถึงที่เนี่ยประมาณทุ่มกว่าเกือบ2 ทุ่มโอ้นานเหมือนกันเนี่ยค่ะโรงแรมเราอยู่ตรงนี้เลยตึกเนี้ยค่ะไปทางเข้าโรงแรมอยู่ช่องแรกซ้ายมือเลยนะคะเดี๋ยวเราเดินไปเข้าโรงแรมกันที่พักของเราอยู่ชั้น3ไม่มีลิฟต์เนี่ยค่ะประมาณนี้ดูทางเข้าโรงแรมแต่อย่าเพิ่งไปดูแพลนเขานะคะเหมือนเขาเป็นตึกให้เช่าเป็นแชร์สเปซกันเลยประมาณเนี้ยถึงชั้น3แล้วไป3ชั้นเหนื่อยอยู่นะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้เมื่อกี้เราเช็คอินแล้วน้องน่ารักมากทั้งคู่เลยแล้วโรงแรมเนี้ยเขาฝากกระเป๋าได้ด้วยนะงมตั้งนานกว่าจะหาที่พักเจอไม่เป็นไรในที่สุดก็เจอเดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันค่ะแต่ที่พักของเราจะไกลจากจุดท่องเที่ยวประมาณ30นาทีนะคะเพราะว่าที่เนี่ยราคาค่อนข้างถูกกว่าข้างในเมืองค่ะเข้าไปดูที่พักกันไหนดูซิอ๋อเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ไม่ทันดูพอเสียบการ์ดเสร็จไอ้ผ้าม่านเขาออโต้นะเดี๋ยวพาดูห้องแป๊บนึงพอเปิดประตูเข้ามาใช่ไหมคะก็ตกใจนึกว่ามันคือห้องน้ำโอเคค่ะมาดูสภาพในโรงแรมกันดีกว่าให้ดูห้องน้ำก่อนจะเป็นประมาณนี้ค่ะที่นี่เราได้มา 1,000 กับ 10 บาทตีละ 1,000 เนาะห้องละ 1,000เฮ้ยสภาพนี้โอเคมากแล้วก็ห้องเขาสะอาดนะมีน้ำให้เรา2 ขวดเราอยู่ที่นี่6 คืนโอเคแล้วก็มีอะไรให้บ้างมีครบนะคะประมาณนี้เขามีที่เป่าผมให้ด้วยทุกคนสงสัยว่าเขามีปลั๊กแบบไหนเปิดปลั๊กจีนดีกว่าเผื่อมีคนสงสัยส่วนมากที่จีนนะคะเขาจะมีเต้ารับแบบเนี้ยแบบบ้านเรา1 อันเนาะแล้วก็แบบแง่งๆเนี้ยอันหนึ่งด้วยประมาณนี้ตอนนี้คืองานงอกค่ะคุณคะรองเท้าขาดมาถึงวันแรกรองเท้าขาดจ้าเนี่ยเดินหาซื้อรองเท้าแล้วก็กาวเดินกลับมาเนี่ยสถานีรถไฟใต้ดินเหมือนเดิมแล้วก็มาเจอแยกเนี้ยเราเดินย้อนกลับมาแยกเนี้ยตรงนู้นน่าจะเป็นพวกน่าจะมีร้านค้าไม่รู้เดาเอาคือพื้นรองเท้ามันหลุดไปเลยเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวเราข้ามไปตรงนู้นมาไปหาดูกัน อันนี้มันเขียน Department Store ว่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปตรงนี้กันดีกว่า ถ้าหากาวซ่อมรองเท้าไม่เจอ ก็ซื้อรองเท้าใหม่ก็ได้วะ งานงอก อ่ะโอเค เพราะว่าเราอ่ะจะต้องเดินเยอะมากๆ แล้วถ้ารองเท้าพื้นไม่โอเคอ่ะ เฮ้ย เราว่าเราเดินไม่ไหวนะ เฮ้ยแต่น่ารักดีว่ะเดี๋ยวนะ เหมือนเขาเต้นลีลาดกันอ่ะ เขาเต้นกันตรงนี้เลยเหรอ ไม่ใช่แค่จุดนี้นะ จุดนู้นก็มีค่ะ เฮ้ยน่ารักดี เนี่ยมาเดี๋ยวเราเดินเข้าไป เนี่ยเราให้ดูรองเท้าเรา ข้างหนึ่งอ่ะมันมีพื้น แต่อีกข้างหนึ่งอ่ะพื้นมันไม่มี มันเพิ่งขาดเมื่อกี้ค่ะ ขาดที่โรงแรมยังดีนะ เราก็เลยเดินมาห้างดีกว่า ในที่สุดนะคะ เราก็ได้แล้วคู่นี้จะไม่ได้เท่าไหร่234หยวนมั้งประมาณนี้ค่ะเอาไปก่อนแล้วกัน คือบัตรเครดิตอ่ะถ้าจ่ายเกิน200หยวนอ่ะเขาจะคิดประมาณ2 ถึง 2% หรือ 3% เราจำไม่ได้ เราก็เลยถามเขาว่าเราจ่ายเงินบัตรเราจ่ายบัตรเครดิตส่วนหนึ่งแล้วก็เงินสดส่วนหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันถ้าไม่ได้คงต้องยอมอ่ะคือตอนนี้เขาบอกว่าถ้าจะทำแบบนั้นอ่ะให้เราไปชั้น3นะคะน้องบอกให้ไปจ่ายเงินตรงนู้นค่ะค่อยขึ้นไปรับของข้างบนเพราะว่าเราไม่อยากจ่ายเงินสดทั้งหมดไงเพราะว่าเราเอาเงินสดมาน้อยโอเคอยู่นี่กลัวว่าพอไปโรงแรมด้านนอกเมืองอะไรเงี้ยค่ะเขาจะขอเงินส่วนที่เป็นแบบมัดจำอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวเราไม่มีให้เขาอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้อยู่ในเมืองใช้พวกนี้ก่อนได้เนาะเราก็ใช้ไปก่อนแต่เราไม่มั่นใจว่ามันจะโอเคไหมทำไมเมืองนี้เขาขาดถุยกันตลอดเลยวะเรานึกว่าอยู่นอกเมืองคือ2 ทริป2 ทริปแรกอะเนาะเราคิดว่าอยู่นอกเมืองก็เลยเจอคนขาดถุยเยอะแต่ในเมืองอันนี้เมืองหลวงเขาเลยนะก็ยังเจอคนขาดถุยอยู่นะคะไม่เป็นไรรองเท้าเราไม่มั่นใจว่าจะใส่โอเคไหมเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามาเที่ยวแบบนี้แล้วเราทริปเนี้ยเราปีนประมาณ3 เขาเปล่าวะ3 ภูเขาซึ่งมันจะต้องเดินเยอะมากๆรองเท้าควรที่จะต้องลองมาก่อนเลยเงี้ยค่ะแต่อันนี้ไม่ได้ลองลุยเอาดาบหน้าแล้วกันเนาะไปค่ะกลับที่พักแล้วก็พรุ่งนี้ไปลุยวังต้องห้ามกันค่ะสวัสดียามเช้าของวันที่17 ตุลานะคะเรามาถึงปักกิ่งกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะแล้วก็เช้านี้เราจองคิวเข้าพระราชวังต้องห้ามไว้เรียบร้อยแล้วเราตื่นสายคือมันมืดไงแล้วก็ได้ยินเสียงคนคุกๆคักๆแล้วก็ทำไมนาฬิกาปลุกไม่ปลุกฉันวะเฮ้ยตั้งนาฬิกาผิดโอเคเดี๋ยวนี่เรากำลังจะไปพระราชวังต้องห้ามแต่เราไม่แน่ใจว่าเราจะเข้าเทียนอันเหมินก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราคงใช้เวลานานอยู่ที่พระราชวังต้องห้ามเราเข้าไปรถไฟฟ้าเพื่อที่จะไปสถานีกันก่อนดีกว่าค่ะตื่นก็สายรองเท้าก็ขาดโอเคนะคะว่าเราว่าไปจิ๋วจ้ายโกเราช็อกแล้วที่จะเข้าพระราชวังต้องห้ามค่ะเราว่าเราช็อกกว่าอีกนะคือแถวเขายาวแบบนี้ค่ะตั้งแต่อยู่ในสถานีรถไฟใต้ดินเลยนะจากที่เราดูข้อมูลมาใช่ไหมคะเดี๋ยวเราแป๊บนึงมันเสียงดังคือตอนเนี้ยขึ้นมาจากสถานีแล้วเนาะโผล่ขึ้นมาแล้วคืองงทุกสิ่งอย่างค่ะไม่รู้อันเนี้ยต่อแถวเข้าอะไรกันแน่แต่เราจะไปพระราชวังต้องห้ามไงดูดิแถวยาวๆตรงเนี้ยค่ะเขาจะเข้าไปในที่เทียนอันเหมินนะคะแล้วฝั่งตรงนู้นนะคะถึงจะเป็นพระราชวังต้องห้ามโคตรงงเลยงงมาก
งงมากจริงเฮ้ยคือจริงๆอ่ะไม่ควรจะถามทางเลือกเส้นทางไหนแล้วควรไปเส้นทางนั้นเลยอะค่ะเราบอกว่าเราจะไปกู้กงแต่เขาบอกให้เรามาเทียนอันเหมินเราจะต้องเข้าไปดูไอหอ Public People อะไรสักอย่างอะเทียนอันเหมินสแควร์ซึ่งเทียนอันเหมินอะเราไปที่หลังได้ในที่สุดนะคะเราก็เจอทางออก B ค่ะทางออก B Museum Palace นะคะคือหาข้อมูลอะไรมาก็ไปตามนั้นอ่ะคือด้วยความคนมันเยอะมากๆแล้วแถวมันเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวต่อผิดแถวเราก็เลยไปถามเขาก็ให้เราไปไหนก็ไม่รู้สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาทางออก B ที่เราตั้งใจจะไปอะค่ะ去天安门广场、天安门城楼，关于建厂的游客。พอขึ้นมาจากทางออก B นะคะเขาก็จะมีต่อเขาก็จะมีต่อแถวยาวๆข้างกำแพงสีแดงเนี่ยค่ะโอ้ยคือตื่นก็สายไปผิดประตูอีกคนก็เยอะอีกเอาสิไปเนี่ยค่ะเขาบอกว่าให้มาทางนี้ก็น่าจะใช่แหละเข้าประตูสีแดงเนี่ยจะที่นี่ที่ไหนวะคือเมื่อกี้ละค่ะเราขึ้นมาจาก Exit B นะคะแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เนาะเมื่อกี้เรานึกว่าจะต้องไปต่อแถวข้างกำแพงแดงใช่ปะแต่จริงๆแล้วค่ะเขาให้มาทางนี้ป้ายตรงเนี้ยค่ะเขาบอกให้ไปกูกงไปเป็นอะไรที่แบบว่าด้วยความคนมันเยอะมันก็เลยงงอะค่ะวันนี้วันที่17วันพฤหัสนะเราเจอต่างชาติคนนึงคือตอนนี้ถามคนจีนไม่ได้ต้องถามนักท่องเที่ยวเจอพวกฝรั่งต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามเขาดีกว่าถามคนจีนกู้กงมาทางนี้อะกู้กงเดี๋ยวถาม2จีน excuse me กู้กงเพื่อความมั่นใจนะคะทางไปพระราชวังต้องห้ามอะตอนที่เราเดินเนี่ยนะคนไม่เยอะเพราะว่าพระราชวังต้องห้ามเขาต้องจองล่วงหน้าพอเราตัดสินใจใช่ปะที่เราจะมาตัดสินใจแล้วว่าจะมาปักกิ่งเราก็เลยจองตั๋วแล้วโชคดีเขาเปิดจองตั๋วคือจองตั๋วได้ล่วงหน้าภายใน7วันใช่ปะคะเราจะเข้าวันที่17เปิดปุ๊บอะตั๋วเต็มเลยนะแล้วเราโชคดีมากที่แบบวันนั้นนึกยังไงไม่รู้ตื่นขึ้นมาจองตั๋วแล้วกันอะไรเงี้ยพอเย็นของวันนั้นนะคะเข้าไปดูอีกทีนึงตั๋วเต็มแล้วเว้ยโชคดีที่ได้มาคือเหนื่อยโลกลนเพราะว่าตั๋วเราเข้าตอนเช้าแล้วกว่าจะรออะไรอย่างเงี้ยเรากลัวเขาไม่ให้เข้าไปเดินไปค่ะระหว่างทางที่เราเดินไปประตูทางเข้าของพระราชวังต้องห้ามนะคะเราก็จะเห็นพวกเนี้ยมีร้านขายของซื้อเข้าไปกินเผื่อไว้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เขาจะมีร้านเช่าชุดด้วยนะแต่เมื่อกี้เราถ่ายไม่ทันเดี๋ยวเดินต่อไปเรื่อยๆน่าจะเจออยู่นี่ไงประมาณนี้เนาะพอเดินมาจากตรงนู้นนะคะเดินพอสมควรเนาะก็จะมาเจอสี่แยกตรงเนี้ยค่ะแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจอทางเข้าเนี้ยค่ะแล้วก็จะมีองค์หญิงกับทองเฮาเต็มไปหมดเลยในที่สุดเราก็มาถึงนะคะแต่ยังไม่เจอประตูเข้าค่ะอันนี้คือเป็นประตูแต่เข้าไม่ได้เนี่ยค่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปตามทางที่เขาไปกันเนี่ยแหละค่ะไปค่ะเดินไปจากตรงนี้มันก็จะไม่ใช่กำแพงแดงแล้วนะเดี๋ยวนะตั๋วของเราจองรอบเช้าเขามีตั๋วมีจองรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายรอบเช้าเข้าได้ถึงเที่ยงนะคะ8:30ถึงเที่ยงตอนเข้าไปนะแล้วคุณจะอยู่กี่โมงก็เรื่องของคุณเถอะส่วนรอบบ่ายเขาจะเข้าได้ตั้งแต่11 โมงจนถึง4 โมงเย็นประมาณนี้ค่ะแต่ส่วนมากถ้าใครไม่ได้แบบอินมากอะไรเงี้ยใช้เวลาประมาณสัก4 ชั่วโมงก็คงจะจบแล้วอะไรเงี้ยค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันอีกทีนึงว่ายังไงเดี๋ยวเราลองเดินรอบนอกดูตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นจุดที่มาถ่ายรูปเฮ้ยสวยนะเนี่ยค่ะเป็นคลองรอบพระราชวังต้องห้าม
นู่นนะคะเมื่อกี้เราเดินมาจากฝั่งนู้นเนาะเดินไหลยาวมาเรื่อยๆเลาะคลองน้ำมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เจอกำแพงแดงก็กำแพงแดงก็คือกำแพงของพระราชวังต้องห้ามเนี่ยแหละค่ะอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นทางเข้าอะค่ะเหรอวะทำไมเขายังไม่ตรวจตั๋วล่ะไปเราเดินไปก่อนทางเข้าน่าจะอยู่ตรงนู้นค่ะมวลหมู่มหาชนอยู่ตรงนู้นในพระราชวังต้องห้ามอ่ะเขาสามารถใส่ชุดไปได้แต่ว่าถ้าตรงพวกจัตุรัสเทียนอันเหมินหรือที่เป็นของพวกคอมมิวนิสต์อะค่ะเขาน่าจะไม่ได้ให้ใส่ไปได้เดี๋ยวเราเดินไปตรงเนี้ยค่ะกับเขาเนาะเราจะบอกว่าที่เรางงเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าตอนจองตั๋วค่ะเขาบอกว่าประตูทางเข้าเนี้ยเต็มนะประตูทางเข้านี้เต็มนะเราจำเป็นจะต้องเลือกประตูทางเข้าเราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรมันมี4จุดเนาะพอเราเลือกเสร็จปุ๊บแล้วเขาบอกว่าต้องเข้าประตูทางเข้าที่ระบุไว้เท่านั้นแต่ว่ามันหาไม่เจอไงแล้วคนก็เยอะมากแล้วทีเนี้ยเขาเนี่ยก็เลยต้องเดินตามๆกันไปแบบเนี้ยค่ะเนี่ยแหละค่ะเขาไปตรวจตั๋วกันตรงนี้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปตรวจตั๋วกันตรงนี้กันดีกว่าจุดตรงเนี้ยค่ะเป็นตรวจตั๋วสำหรับคนที่ไม่ได้มาเป็นกรุ๊ปเนาะส่วนฝั่งนี้จะมาแบบเป็นกรุ๊ปทัวร์มานะคะขณะนี้เป็นเวลา 10:30 น.นะคะเราเพิ่งจะผ่านที่ตรวจกระเป๋ายังไม่ตรวจตั๋วนะคือตอนนี้เรามีปัญหานะคะเขาไม่ให้เอาขาตั้งกล้องเข้าแต่ไม่แน่ใจว่าจะให้ทำยังไงเดี๋ยวดูอีกทีนึงค่ะขาตั้งกล้องอันเล็กๆอ่ะงานงอกนะคะก็คือว่าเอาขาตั้งกล้องเล็กๆเนี้ยเข้าไปไม่ได้เขาต้องเอาไปฝากก่อนนะคะแล้วก็แต่ว่าเขาก็ให้ตั๋วเล็กๆแบบนี้มาเขาบอกว่าไปฝากเสร็จแล้วก็ให้เข้าทางเข้าพิเศษมาเดี๋ยวนะไม่ต้องไปต่อแถวใหม่มันวุ่นวายจังวะใครเอาขาตั้งกล้องมาไม่ต้องเอาเข้ามานะคะเขาไม่ให้ผ่านประตูเข้าไปนะเขาให้เอาไปฝากเฮ้ยเอาวะเดินไปทางโน้นแล้วมั้งเขาบอกว่าเป็นป้ายเหลืองๆก็คือเราต้องมาฝากตรงนี้ค่ะตรงนู้นจริงๆน่าจะเป็นทางเข้าหลักอะค่ะออกจากประตูตรงนู้นไปอะก็คือจะเป็นเทียนอันเหมินสแควร์เนาะแต่ว่าเมื่อกี้เราไป Exit B แล้วถ้าใครมีของที่ต้องตรวจเอาเข้าไม่ได้นะคะมาจุดตรงนี้ก่อนเนาะตรงนี้ค่ะที่เขาบอกว่าแบ็คเช็คตรงนี้มาฝากของแล้วของเราอะค่ะเขาก็จะถามว่าคุณจะออกประตูไหนเราก็บอกว่าเราจะออกด้านหลังไปจินซานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาจะเอาของอะไปตรงประตูทางออกจินซานด้วยเอาไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรากลับไปที่เดิมเนี่ยเรามีตั๋วเนี่ยแล้วก็ไปได้เลยพอผ่านสแกนตรวจกระเป๋าเข้ามานะคะก็เนี่ยค่ะจะเจอจุดตรวจตั๋วเลยเมื่อกี้เราสแกนกระเป๋าไม่ผ่านเราก็เลยต้องไปฝากของแล้วก็เดินกลับมาเดี๋ยวลองเตรียมพาสปอร์ตก่อนโอเคจองตั๋วผ่านใช้แค่พาสปอร์ตไม่ต้องปริ้นเอกสารใดๆมานะคะแล้วก็ไปเราจะใช้เวลาที่นี่ทั้งวันค่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูความวุ่นวายแป๊บนึงนะวุ่นวายจริงๆนะบอกให้แต่ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้วุ่นวายมากเทียนอันเหมินน่ะเราว่าคนเยอะแล้วก็วุ่นวายมากกว่านะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะเดินสวนสนามแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะถ้าตรงไปตรงนู้นนะคะคือจัตุรัสเทียนอันเหมินนะแล้วก็เดินตรงเข้ามาตรงนี้แต่เมื่อกี้เรามาจากฝั่งนี้เนาะเนี่ยตรงเนี้ยค่ะเมื่อกี้เรามาจากฝั่งนี้ไปเดี๋ยวเราจะเดินประตูกันตรงนี้น่าจะเป็นประตูเหมือนเป็นประตูทางเข้าหลักนะคะมีประตูทางเข้าอยู่3ช่องนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องเดินตรงทางเข้าห้องเต้แล้ววะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่13 องศานะคะเสื้อข้างในตัวหนึ่งแล้วก็เสื้อข้างนอกคล้ายๆเป็นฟีดตัวหนึ่งแค่นั้นเอาอยู่ละแล้วก็กางเกงเราก็คือเนี่ยกางเกงบางๆตัวนี้ไปค่ะเราเดินเข้าประตูพระราชวังต้องห้ามกันดีกว่าต้องห้ามคือห้ามมาคนมันเยอะ
พระราชวังต้องห้ามชื่อมันยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุค่ะยิ่งทำให้เราอยากเข้ามาที่นี่กินบริเวณกว่า 450 ไร่หน้ากว้าง 753 เมตรยาว 961 เมตรถ้าเดินรอบพระราชวังก็ 3 กิโลกว่าๆเลยค่ะประตูอู่หมันหรือประตูทิศใต้นะคะเป็นประตูทางเข้าหลักค่ะจะมี5ช่องทางเข้าช่องกลางสำหรับฮ่องเต้เท่านั้นค่ะส่วนฮองเฮาผ่านได้เพียงครั้งเดียวตอนแต่งงานและจองหงวน3อันดับแรกถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดเพียงครั้งเดียวในชีวิตค่ะเราเข้ามาข้างในพระราชวังต้องห้ามแล้วนะคะเราออกจากที่พักประมาณเกือบ9 โมงเนาะแล้วก็เราเข้ามาถึงตอนนี้ประมาณ11 โมงกว่าประมาณสัก11 โมงกี่นาทีวะตอนเนี้ย11 โมง 10 นาทีใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าค่ะราชวังต้องห้ามหรือกู้กงเนี่ยนะคะสร้างเมื่อ600 ปีก่อนในสมัยราชวงศ์หมิงค่ะใช้เวลาสร้างนานถึง14 ปีและในปีคศ1421จักรพรรดิหยงเล่อผู้สร้างก็ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่ปักกิ่งที่เนี่ยแหละค่ะถ้าเทียบกับบ้านเราก็ต้นสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะพระราชวังแห่งนี้เป็นที่ประทับและที่ว่าราชการของจักรพรรดิมาอย่างยาวนานจนกระทั่งสิ้นสุดราชวงศ์ชิงในคศ1912และเป็นจุดสิ้นสุดยุคปกครองโดยจักรพรรดิของจีนค่ะพอผ่านประตูเข้ามาสิ่งแรกที่เราเห็นตรงกลางเนี่ยนะคะก็จะเป็นไท่เหอเหมินนะคะเอาไว้ประชุมขุนนางเช้าแต่ว่าขึ้นไม่ได้นะ ที่ด้านหน้าประตูไท่เหอเหมินจะมีสิงโตหินคู่อยู่ค่ะตัวเมียอยู่ซ้ายอุ้มลูกสื่อความหมายถึงการสืบทอดราชวงศ์ส่วนตัวผู้อยู่ขวาเหยียบลูกบอลแทนอำนาจของจักรพรรดิค่ะและบนหลังคายังมีรูปปั้นสัตว์วิเศษที่เชื่อว่าช่วยขับไล่สิ่งไม่ดีได้ด้วยค่ะเราขึ้นมาตรงจุดเป็นอีกสเต็ปนึงเดี๋ยวเราให้ดูมุมกว้างคือด้วยความที่มันกว้างมากๆเนาะเดี๋ยวเราจะลองเดินประตูทางด้านขวาเนี้ยก่อนค่ะไม่ว่าจะขวาหรือซ้ายคนก็เยอะพอๆกันไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันอีกชั้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราเข้าแล้วเราก็จะเจออะไรกันถัดมาคือไท่เหอเตี้ยนหรือตำหนักไท่เหอค่ะเป็นตำหนักที่สำคัญที่สุดใช้ประกอบพิธีใหญ่เช่นพิธีขึ้นครองราชย์เหล่าขุนนางจะคุกเข่าอวยพรทรงพระเจริญหมื่นปีอย่างที่เห็นในซีรีส์กันที่หน้าลานตรงนี้แหละค่ะตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วเสื้อเรามีฟีดตัวหนึ่งแล้วก็ข้างในเป็นรองจอน1ตัวไม่มีเสื้อกันลมเอาอยู่ตอนนี้เอาอยู่แต่ลมเริ่มมาแล้วนะถ้าลมแรงกว่านี้ก็น่าจะเอาอยู่นะเพราะว่ามันต้องเดินไปเรื่อยๆถ้ายืนอยู่กับที่ไม่อยู่แต่ถ้าเราเดินไปเหมือนออกกำลังกายไปเรื่อยๆเอาอยู่ค่ะพอเข้ามาข้างในคนเยอะนะแต่ว่าก็คือต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้วุ่นวายเหมือนตอนก่อนเข้าตอนที่ตรวจกระเป๋าตอนที่ตรวจบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะภายในตำหนักไท่เหอเตี้ยนจะมีบัลลังก์ฮ่องเต้อยู่นะคะและเหนือบัลลังก์ก็จะมีมังกรคาบลูกแก้วอยู่ค่ะตามความเชื่อโบราณหากใครไม่ใช่โอรสสวรรค์ตัวจริงลูกแก้วก็จะหล่นลงมาทับและเสียชีวิตตรงนั้นเลยค่ะขึ้นมาข้างบนได้นะแต่เข้าไม่ได้ได้แต่แบบว่ามองเธออยู่ไกลๆนะคะด้านในเขาไม่ยอมเปิดไฟไงดูสถาปัตยกรรมด้านนอกแล้วกันเนาะไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในอีกชั้นหนึ่งเนาะไปนู่นเนี่ยค่ะพอเข้ามาด้านในเนาะก็จะเป็นด้านหลังของตำหนักไท่เหอเตี้ยนนะคะถัดเข้ามาอีกชั้นนะคะก็จะพบกับอีก2ตำหนักค่ะหลังเล็กด้านหน้าคือจงเหอเตี้ยนเป็นที่พักเตรียมพระองค์ก่อนเข้าสู่พิธีใหญ่ค่ะและด้านหลังคือเป่าเหอเตี้ยนใช้สอบจงหงวนต่อหน้าพระที่นั่งค่ะรวมไปถึงจัดงานเลี้ยงให้เหล่าขุนนางและราชวงศ์ด้วยค่ะคือถ้าเราเดินจากตรงกลางมาเรื่อยๆนะคะ2ข้างทางเขาจะเหมือนกันนะภายในพระราชวังต้องห้ามแห่งนี้นะคะถูกออกแบบอย่างสมมาตรตามแนวแกนกลางค่ะตำหนักสำคัญจะอยู่ตรงกลางจัดเรียงจากทิศใต้สู่ทิศเหนือสะท้อนถึงลำดับขั้นของอำนาจตามแนวความคิดของจักรวาลและคติความเชื่อของจีนโบราณที่ให้จักรพรรดิเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งค่ะและท่อระบายน้ำหัวมังกรที่เห็นเนี่ยนะคะยังสื่อถึงอำนาจของจักรพรรดิตามคติมังกรควบคุมน้ำเชื่อว่าจะช่วยป้องกันไฟและคุ้มครองพระราชวังด้วยค่ะ
อีกอย่างที่เราเห็นนะคะคืออ่างทองสำริดขนาดใหญ่ค่ะ วางไว้หลายจุดเลยค่ะ เตรียมไว้เพื่อดับไฟ เพราะที่เนี่ยฟ้าผ่าแล้วก็ไฟไหม้บ่อยเลยค่ะ ในฤดูหนาวเขาจะจุดไฟต้มน้ำไม่ให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ พอผ่านเข้ามาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเจอหลังคาทองแบบนี้โซนเนี้ยเราอยู่โซนของตำหนักเขาเรียกว่าวังหลังเขาเรียกว่าฝ่ายในนะคะก็คือวังหลังแหละแล้วเดี๋ยวเราเดินไปตามตำหนักฮ่องเต้ตำหนักฮองเฮาแล้วก็ตำหนักพระโขนงเนาะ อยากอยู่ตำหนักไหนก็เลือกเอา และในที่สุดนะคะเราก็มาถึงฝ่ายในหรือวังหลังกันแล้วค่ะโซนนี้เป็นที่ประทับของฮ่องเต้ฮองเฮาและพระสนมค่ะตำหนักแรกจะเป็นตำหนักเฉียนชิงเป็นตำหนักของฮ่องเต้ค่ะที่ตำหนักนี้เคยมีเตียงนอนทั้งหมดถึง27เตียงเลยค่ะเพื่อป้องกันการลอบปลงพระชนเพราะเคยเกิดเหตุการณ์เหล่านางกำนันลอบสังหารในห้องบรรทมค่ะและที่หน้าตำหนักเฉียนชิงเนี่ยนะคะจะมีนาฬิกาแดดโบราณด้วยค่ะโดยให้เงาแดดทอดลงบนแผ่นหินใช้ดูเวลาเพื่อควบคุมพิธีและราชการภายในพระราชวังค่ะเมื่อกี้เราเห็นเขาหันหลังเข้ากำแพงแบบเนี้ยแล้วเขาเสร็จแล้วเขาก็ไปไม่เข้าใจไม่ได้ถ่ายรูปด้วยนะเขาทำอะไรไม่รู้ทำตามพอถัดจากห้องบรรทมฮ่องเต้นะคะแล้วก็ประตูหลังเดินมาตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะก็จะเป็นห้องบรรทมของฮ่องเฮาเดี๋ยวเราไปดูห้องบรรทมของฮ่องเฮาและเหล่านางสนมกันดีกว่าค่ะที่ด้านหน้าตำหนักของฮองเฮานะคะจะมีตำหนักเล็กๆเรียกว่าเจียวไทเตียนค่ะใช้ประกอบพิธีสำคัญของฮองเฮาและพิธีเกี่ยวกับฝ่ายในค่ะเช่นงานเลี้ยงวันเกิดของฮองเฮาและเป็นที่พบปะพูดคุยกับเหล่าพระสนมด้วยค่ะและในที่สุดเราก็ถึงตำหนักที่บรรดาสาวๆอยากครอบครองนะคะคือตำหนักคุณหนิงค่ะเป็นตำหนักของฮองเฮาผู้เป็นประมุขของฝ่ายในนั่นเองแหละค่ะตรงนี้จะเป็นตำหนักคุณหนิงนะคะที่บรรดาสาวๆอยากจะเข้ามาอยู่กันเพื่อแย่งชิงอำนาจแต่ก็คือเข้าไม่ได้ออกมาหลังตำหนักคุณหนิงนะคะก็จะเป็น Emperor Garden เป็นสวนของจักรพรรดิค่ะเป็นจุดด้านหลังสุดของพระราชวังต้องห้ามเนาะเพราะว่าถ้าออกจากจุดตรงนี้ไปค่ะก็จะเป็นถนนแล้วก็ไปเชื่อมต่อสวนจินซานเนาะเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันจะอยู่ด้านหลังตำหนักคุณหนิงค่ะทางที่จะออกไปสวนเนาะเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามีอะไรให้เรากินบ้างเนาะตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารด้านในนะคะซึ่งจะอยู่ด้านหลังตำหนักคุณหนิงเนาะที่เราเดินสำรวจมาก็คือจะมีแค่ตรงนี้แหละค่ะมีน้ำมี15หยวน8หยวน12หยวนราคาประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีอันนี้28หยวนคล้ายๆว่าเป็นไส้กรอกฮอทดอกครัวซอง13หยวนแล้วก็จะเป็นพวกกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะหยิบไปเรื่อยๆแล้วก็ไปจ่ายตังค์ตรงนู้นจุดตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งแต่ที่นั่งเต็มแล้วล่ะแล้วก็จะมีโซนด้านนอกประมาณนี้ค่ะเฮ้ยเราเจอขนมเป็นถ้วยๆอ่ะเฮ้ยมันน่ากินนะเราก็ว่าร้านอยู่ตรงไหนมันอยู่ด้านหลังด้านหลังไอ้วังคุณหนิงอะค่ะตำหนักคุณหนิงเนาะเขาจะเป็นถ้วยๆเหมือนขนมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวให้ดูราคาแรงอยู่นะประมาณ32ถึง38หยวนนะคะก็ประมาณเกือบ200ต่อชิ้นนะไอ้ขนมเนี่ยเราได้มาแล้ว28หยวนมันคืออะไรสักอย่างมีทั้งมะม่วงมีทั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราอยากลองชิมแล้วก็ถือพักถือหมายถึงว่าถือโอกาสพักด้วยแล้วกันเราเดินช่วงตรงกลางเสร็จแล้วนะคะสุดตำหนักคุณหนิงเราใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปตำหนักฝั่งตะวันออกกันต่อเลยค่ะเนี่ยค่ะอันนี้สนมหรือฮองเฮาชุดนี้ฮองเฮาแต่มาตำหนักสนมไปค่ะเดินไปที่นี่คือตำหนักจงชุย1ใน6ตำหนักตะวันออกค่ะเป็นที่ประทับของพระสนมระดับสูงและช่วงหนึ่งเคยใช้เป็นตำหนักขององค์รัชทายาทในราชวงศ์หมิงด้วยนะคะตอนแรกเราคิดว่าตรงเนี้ยเป็นบ่อน้ำที่มีพระสนมคนนึงนะคะโดนฤาษีไทเฮาฆ่าหมกหมอน้ำประมาณนี้เหมือนเขาเปลี่ยนตำหนักพระสนมอะค่ะเป็นคล้ายๆว่าเป็นห้องจัดนิทรรศการมันคล้ายพินอะแต่เขาเรียกว่าฉินไปเดี๋ยวไปตำหนักต่อไปค่ะตรงนี้จะเป็นทางเข้าของตำหนักหยงเหอกงนะคะ
ตำหนักหยงเหอกงก็เป็นหนึ่งใน6ตำหนักตะวันออกและเป็นที่ประทับของพระสนมเช่นกันค่ะเราก็ยังหาบ่อน้ำอยู่นะคะจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันคือที่สูบน้ำบาดาลนะตอนเด็กๆเราเคยใช้เนี่ยค่ะเหมือนตำหนักหยงเหอกงอะค่ะเขาทำให้เป็นตำหนักเกี่ยวกับพวกยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นตู้ยานะคะของสมัยก่อนเนาะมีพวกยาจีนขายประมาณนี้ค่ะยาจีนในพระราชวังเลยนะเว้ยเหมือนเขาเปลี่ยนตำหนักของสนมอะค่ะเป็นจุดนิทรรศการเนาะประมาณนี้ค่ะตำหนักหยงเหอกงนี่ก็มาเป็นตำหนักนิทรรศการยาประมาณนี้ค่ะตรงนี้นะน่าจะเป็นตำหนักเหยียนสี่นะคะเดี๋ยวเราค่อยๆเดินเข้าไปค่ะโอ้ตำหนักนี้เขามีที่กั้นแบบนี้โอ้เฮ้ยตำหนักนี้ไม่ธรรมดาจ้ะตำหนักเหยียนสี่เนี่ยนะคะเคยเป็นตำหนักของเว่ยอิงลั่วหรือพระสนมลิ่งกุ้ยเฟยซึ่งเป็นพระสนมคนโปรดของจักรพรรดิเฉียนหลงค่ะมีอยู่ในซีรีส์ดังเรื่องเล่ห์ลักตำหนักเหยียนสี่หรือเล่ห์ลักวังต้องห้ามนั่นแหละค่ะคือเขาไม่เปิดให้เข้านะคะแต่ก็จะมีความพยายามอยากดูนะถึงคิวเราดูแล้วไหนวะมีอะไรให้เห็นก็มีความอยากดูนะคะก็ส่องในรูอะแต่ว่ามันก็เป็นคล้ายๆอะค่ะเป็นตำหนักเหมือนกันคิดว่ามันน่าจะเก่าแล้วยังไม่ได้บูรณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดตรงนู้นก็มีการส่องพอมองเข้าไปอะค่ะสีเสือก็ถลอกแผ่นไม้อะไรเนี้ยก็หลุดร่วงเลยประมาณนี้ค่ะเขาก็เลยไม่ได้ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปดูนะคะประมาณนี้เดี๋ยวเราหาตำหนักรัชทายาทก่อนค่ะมาเราเข้าใจว่าตรงนี้ก็คือตำหนักรัชทายาทที่เราเดินตามหานะคะเป็นชายารัชทายาทน่าจะใช่แหละเพราะว่าดูสวยอยู่นะแต่ว่าเข้าได้แต่เขาก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์เหมือนเดิมอะค่ะเนี่ยให้ดูมุมกว้างเนาะว่ามันเป็นประมาณนี้ค่ะสภาพโครงเดิมจะเป็นประมาณนี้แต่ไส้ในอะเขาเปลี่ยนที่นี่คือตำหนักใจกงหรือหอถือศีลค่ะเป็นตำหนักที่จักรพรรดิจะมาประทับเพื่อถือศีลชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ก่อนจะเข้าประกอบพิธีบูชาฟ้าดินค่ะแต่ตอนนี้ที่นี่กลายมาเป็นที่จัดนิทรรศการหยกแล้วค่ะจริงๆหยกเขาไม่ได้มีเขียวอย่างเดียวนะเขาจะมีเนื้อขาวด้วยเนื้อขาวมันแพะประมาณนี้อันนี้จะเป็นตาประทับหยกนะคะเขาก็จะมีให้ดูด้วยว่าพอประทับมาแล้วลายออกมาประมาณไหนอันนี้จะเป็นปอกนิ้วนะคะไว้สำหรับช่วยในการยิงธนูเนาะไม่ให้นิ้วบาดเจ็บอะค่ะประมาณนี้Treasure Gallery หรือหอสมบัติเนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเลยเพราะว่าเราจองตั๋วเผื่อมาละตอนที่จองตั๋วเข้าพระราชวังต้องห้ามอะค่ะเขามีให้ติ๊กว่าต้องการจองตั๋วเข้า Treasure Gallery ด้วยไหมก็ใช้พาสปอร์ตเหมือนเดิมนะคะผ่านเข้ามาเนาะเพราะเราจองมาแล้วเสียเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะค่อยๆเดินดูไปเรื่อยๆค่ะตรงนี้ก็จะเป็นแกะสลักมังกร9ตัวอะไรประมาณนี้ค่ะตรงนี้จะอยู่ภายในบริเวณของหอสมบัตินะคะแล้วเราก็จะเดินเข้าประตูหอสมบัติไปอีกทีนึงเฮ้ยเดี๋ยวมีคนเป็นรูปอ่างเดี๋ยวไปรูปอ่างก่อนแป๊บหนึ่งรูปสะทองเฮียเขาให้มารูปไม่รู้อะรูปอะไปเราเข้าไปหอสมบัติกันดีกว่าแล้วเราจะมีสมบัติเยอะๆคือที่เมืองจีนเนี่ยเหมือนว่าเขาอะจะเป็นประตูแล้วก็เป็นชั้นเข้าไปด้านในเรื่อยๆอะค่ะอันนี้มันสิงโตเหรอแต่ว่าทำไมหูเหมือนหมูวะเหมือนน้องเป็นสิงโตหูหมูอะTreasure Gallery หรือหอจัดแสดงสมบัติเดิมคือหนิงโซ่กงในสมัยจักรพรรดิคังซีค่ะต่อมาในสมัยจักรพรรดิเฉียนหลงได้สร้างใหม่ให้เหมือนกับตำหนักเฉียนจิงที่เป็นตำหนักของฮ่องเต้นั่นแหละค่ะและเปลี่ยนชื่อมาเป็นตำหนักหวงจีเตี้ยนเพื่อใช้เป็นที่ประทับและที่ว่าราชการหลังสละราชบัลลังก์ค่ะชื่อและเจ้าของตำหนักจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยบางตำหนักก็เปลี่ยนบทบาทเช่นกันค่ะอย่างตำหนักรัชทายาทที่ไม่มีระบุไว้แน่ชัดเพราะบางบันทึกว่าเคยอยู่ตำหนักจงชุยตำหนักจิงหยางหรือใกล้หอถือศีลและยังมีข้อสันนิษฐานว่าเคยอยู่ในเขตหนิงโซ่กงพื้นที่ส่วนนี้ด้วยเช่นกันค่ะการที่ไม่มีระบุไว้อย่างชัดเจนเกิดจากเหตุการณ์ศึกชิงบัลลังก์9มังกรอันดุเดือดในสมัยจักรพรรดิคังซีค่ะหรือก็คือศึกชิงตำแหน่งรัชทายาทของเหล่าองค์ชายทั้ง9ค่ะและจักรพรรดิหยงเจิ้งเป็นผู้ชนะได้ขึ้นครองบัลลังก์จากนั้นก็ไม่มีการประกาศแต่งตั้งรัชทายาทล่วงหน้าอีกแต่จะทำเป็นราชองค์การลับหรือพินัยกรรมแทนค่ะดังนั้นตำหนักรัชทายาทก็ค่อยๆเลือนหายและเปลี่ยนบทบาทเป็นตำหนักอื่นแทนค่ะ
และตอนนี้ตำหนักนี้ได้เปลี่ยนบทบาทมาเป็นหอจัดแสดงสมบัติค่ะ ภายในจัดแสดงสมบัติล้ำค่าของราชสำนักจีนส่วนมากเป็นของใช้ส่วนพระองค์ของจักรพรรดิฮองเฮาและราชวงศ์ค่ะสมบัติล้ำค่าเหล่านี้สืบทอดมาจากราชวงศ์หมิงและชิงส่วนใหญ่มาจากราชวงศ์ชิงค่ะสะท้อนถึงความรุ่งเรืองความมั่งคั่งและฝีมือช่างหลวงระดับสูงของจีนในอดีตค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน Gallery of Timepiece นะคะซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะก็คือ10หยวนเราจองมาพร้อมกับตอนซื้อตั๋วเข้าพระราชวังต้องห้ามแล้วค่ะชื่อเขาที่จีนนะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนก็แล้วแต่เขาชอบตั้งชื่อที่เดียวกันนะแต่เรียกไม่เหมือนกันไม่เข้าใจเลยGallery of Clock ที่ในเว็บนะแต่ตรงเนี้ยดันเขียนเป็นอะไรนะอะไรวะ Timepiece สักอย่างหนึ่งเมื่อกี้เนี้ยมันทำให้งงไงพอเข้ามาแล้วค่ะคือเหมือนว่าที่เนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์หอนาฬิกานะคะซึ่งมีนาฬิกาหลากหลายมากแล้วก็สวยด้วยเป็นนาฬิกาโบราณนะคะGallery of Timepiece หรือหอจัดแสดงนาฬิกาเดิมคือตำหนักเฟิ่งเซียนเตี้ยนหรือสถานที่ประกอบพิธีไหว้บรรพบุรุษค่ะนาฬิกาที่เห็นเหล่านี้นะคะส่วนใหญ่เป็นสมัยราชวงศ์ชิงไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อบอกเวลาเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นเครื่องบรรณาการล้ำค่าและสัญลักษณ์แห่งอำนาจของจักรพรรดิอีกด้วยค่ะบางเรือนนำเข้าจากยุโรปและบางเรือนก็ผลิตโดยช่างหลวงจีนโดยผสมผสานเทคโนโลยีตะวันตกและศิลปะจีนเข้าด้วยกันค่ะเดี๋ยวเราจะไปตำหนักของไทเฮานะคะจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกค่ะแผนผังของพระราชวังต้องห้ามเนี่ยนะคะถ้าดูง่ายๆเราก็แบ่งออกเป็น3โซนแล้วกันเนาะคือแกนกลางฝั่งซ้ายตะวันออกและฝั่งขวาคือตะวันตกค่ะเรามาถึงฝั่งตะวันตกแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวฝั่งตะวันตกเนี่ยจะมีตำหนักของซูสีไทเฮาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันจริงๆทุกตำหนักก็คล้ายๆกันหมดมีเล็กมีใหญ่ประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเดินตามกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปนี้ค่ะไปที่ชือหนิงกงนะคะหรือตำหนักของไทเฮาเนาะแดดมาทางตะวันตกพอดีเลยเข้าตำหนักไทเฮามาแล้วอายุอย่างเราก็ต้องไทเฮาอย่างเดียวแล้ววะเขาก็เปลี่ยนมาเป็นการแสดงรูปปั้นของพระโพธิสัตว์นะเราเข้าใจว่าอย่างนั้นคืออันเนี้ยเมื่อปี 907 เนาะคนสมัยก่อนนี่เขาปราณีตนะอันนี้เขาบอกสมัยซ่งเหนือค่ะโธ่ซ่งเหนือนี่นานอยู่นะเอาจริงๆจุดเนี้ยถ้ามาดูตอนกลางคืนเราไม่มานะในเขตตำหนักพระพันปีหลวงหรือไทเฮาตำหนักชือหนิงกงถือเป็นตำหนักหลักค่ะส่วนตำหนักโซ่คังแห่งนี้ก็เป็นตำหนักไทเฮาเช่นกันค่ะแต่พิเศษตรงที่จักรพรรดิเฉียนหลงทรงบูรณะใหม่ให้เป็นที่ประทับของพระมารดาเพื่อแสดงถึงความกตัญญูค่ะตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นพอดีนะคะแต่ทุกคนก็ยังอยู่บริเวณตรงสวนด้านหลังนะคะก่อนที่จะเป็นทางออกเนาะยังไม่ยอมกลับบ้านคนยังเยอะอยู่เลยค่ะจุดตรงนี้เป็นประตูด้านหลังเฉินอูเหมินนะคะเดี๋ยวเราเดินออกไปตรงนี้แหละเดี๋ยวเราออกจากประตูค่ะไม่มีเสียงเดี๋ยวเราออกจากประตูแล้วก็ข้ามถนนไปที่จิงซานพาร์คกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู้นนะคะศาลาตรงนู้นเนาะเพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มองวิวมุมสูงของพระราชวังต้องห้ามพอออกจากประตูด้านหลังแล้วนะคะเราก็เลี้ยวซ้ายเสร็จปุ๊บเนาะเขาก็จะเป็นทางลงบันไดข้ามไปฝั่งนู้นนะคะเพื่อที่จะไปสวนจินซานพาร์คเนาะเราข้ามมาแล้วนะคะมุดบันไดมาแป๊บเดียวค่ะฝั่งตรงข้ามนู้นนะคะจะเป็นเนี่ยประตูด้านหลังของวังต้องห้ามแล้วเดี๋ยวเรามาเข้าจินซานพาร์คตรงนี้ค่ะทางเข้าคนเยอะอยู่นะไปซื้อตั๋วกันก่อนตอนนี้เราอยู่ที่สวนจินซานพาร์คแล้วนะคะพระอาทิตย์น่าจะตกดินไปแล้วแหละไม่น่าจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ทันเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแสงมันยังพอจะมีบ้างวันนี้ไม่มีแดดเลยทั้งวันลมค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ค่ะเราไม่มีเสื้อกันลมด้วยตอนแรกคิดว่าจะเอาอยู่ไปมาแอบหนาวเหมือนกันนะภูเขาในสวนจิงซานเนี่ยนะคะสร้างขึ้นจากดินที่ขุดคูน้ำรอบพระราชวังต้องห้ามนั่นแหละค่ะเดิมเป็นสวนของจักรพรรดิปัจจุบันผู้คนนิยมขึ้นมาชมพระอาทิตย์ตกและวิวมุมสูงของพระราชวังต้องห้ามจากมุมนี้แหละค่ะเฮ้ยจริงๆนะคือคนมันเยอะเราต้องเดินลอดกำแพงแบบนี้
คือจริงๆมันสวยนะดูในกล้องอาจจะไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าดูด้วยตาอะไรเงี้ยค่ะเฮ้ยเขาดูแบบสวยดูใหญ่อลังการเลยอ่ะนี่แบบคนยังคนเยอะนะตอนนี้5 โมงครึ่งค่ะพระอาทิตย์ตกไปแล้ว